Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
เป็นจังซี่ขอเสียงคนมักมวนนั่นแล้วพิธีกรหนูหายไปใส่อ่ะพิธีกรขึ้นมาบ่ได้เป็นยังเด็กน้อยสิเหยียบอยู่ตารางโถขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพ่อสมพงษ์คุณแม่สวัสดิ์นะครับส่งจอหอเจ้าภาพใหญ่บอกกับญาติพี่น้องทุกท่านครับประกาศยอดเงินที่พี่น้องทุกท่านครับร่วมสมทบกองบุญนะครับกับทางเจ้าภาพเพิ่นนะครับวันนี้ได้ทั้งหมด 2128 บาทครับอนุโมทนาบุญน้ำกันสาธุนะครับทุกท่านรวมต้นบุญต้นเงินนำทางเจ้าภาพเพิ่นแม่นยังบัดที่นี้ยังกัดค่ะหลากัดจะโค้งอย่างแล้วเหรอไม่ว่าคนเดียวกัดอย่าโถสุขสันต์วันปีใหม่เด้อแม่เด้อวันนี้วันที่3ที่4อะไรเก่าๆก็ทิ้งไปนะคะเดินหน้าหาใหม่อย่างเดียวนะคะแม่คะหาไม่หลายกับบดีได้ลูกขันมันบ่ย่ำบ่ยังก็บ่เป็นยังค่ะชีวิตเฮายังมีค่าเฮาเดินหน้าต่อไปดีกว่าเนาะแม่โทรมาคือลูกคุ้มค่ายใครแต่บัดนี้เหนียวแม่นบ่ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อคนโสดจะใส่ส่งเสียงได้แล้วเอาขึ้นที่โซนหลายแท้พี่ลาก็โสดคือกันเด้อค่ะโสดคนเถอะจะเข้าไปใส่โสดสกอนหาเงินสกอนนะคะเนาะป๊าดโหว่ะนี่หยังมีแต่คนงามๆสุดดอกบ่งามเลยให้โคราชมีแต่คนสวยๆคนงามๆสมว่าพิธีก่อนมันแต่งหน้ารอสุดดอกวันนี้แม่แต่งหน้ารอตั้งแต่เป็นวันนี้นี่ละฉันต้องมาแย่ต้องใส่แป้งแต่งหน้ามาวันนี้ก็พูดหลงหน้าหลงหลังเขาบอกกันจังใดก่อนสอนหลาวบอกแล้วก็อยากบอกพูดกันทักทายพี่น้องทั้งโคราชบ้านเองทักทายพี่น้องทั้งโคราชบ้านเองทักทายพี่น้องทั้งโคราชบ้านเองโคราชบ้านเองมีแต่คนสวยๆดอกเดชเอาดีแล้วล่ะพูดได้แค่นั้นนะพอได้เลยเดียวแม่ได้ทายังเวลาพอได้เลยลาตุ้มจ้างลามาเสมอได้แม่โคราชไม่เป็นไรพูดได้ก็ยังอยู่โคราชอยู่พรุ่งนี้อีกวัน2 วันก็ยังอยู่โคราชพรุ่งนี้ว่างก็อยู่ที่นี่ไปไหนแม่พนุกับศิสกีนะพอเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะมวนกันต่อก็แล้วกันค่ะเอาเด้อบาทนี้เด้อเด่นแล้วเท่าจุร้อยมาเด้อสาธุเด้อขอเสียงคนโสดอีกรอบด้วยค่ะไม่เพราะว่าสิหอบสาไปใส่ค่ะมาขอบคุณยายด้วยนะใจสิขาได้แพ้แต่บ่ได้ห่วงอ่อนแขนบ่ได้กอดได้ส่วนว่าสมกับอุตสาห์คือบ่เคยสมปรารถนาไม่ตายถูกแค่บนพนา
ได้คือว่าอุตส่าห์พอคือบ่เคยสมปรารถนาไปได้ผูกแขนคุณพลาด้วยความเจ็บด้วยน้ำตาไม่ได้สมใจผู้ขาดไม่ได้จ้าไม่สายแน่แขนคุณพลาสมรักที่คอยหาในเดินอาสา เสียงปรบมือสวยๆอีกรอบค่ะผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำรวยสุขสุขคนเด้อค่ะเด้อตบแล้วก็ตบอีกเด้อพี่น้องเด้ออยากถือหวยก็ต้องตบเด้อย่างน้อวันนี้ละพันบอกเด้อพ่อเด้ออันมาเบิ่งหมอลำบ่แม่นมาหาหวยเด้อแม่หมวดเก่าเพิ่นก็บ่ทันจ่ายอยู่เด้อค่ะ อันนี้เอาดังไลน์กับผู้อื่นสิได้ยินเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนอายุมากกว่า18 ปีนะเร็